12 นิ้ว180อ่ะนี่แหละเขาดูวงตรงนี้มันโอ้หนักสวัสดีครับนะครับมาเจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้ผมก็จะพาให้เราดูนะครับลำโพง12 นิ้วตัวนี้เป็น12 นิ้วโครงหล่อนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยเขาเรียกโครงหล่อนะครับถ้าเป็นโครงเหมือนเสียงกลางที่เป็นโครงบางเขาเรียกโครงปั๊มนะครับลำโพงดอกขับเบสนะครับตัวนี้ลำโพงซับนะครับอันนี้เขาเรียกว่าโครงหล่อนะครับแม่เหล็ก180นะครับแม่เหล็ก180คือการดูแม่เหล็กเนี่ยดูยังไงล่ะครับเดี๋ยวผมสอนนะครับผมสอนให้การวัดขนาดนะครับแม่เหล็กนะครับของดอกลำโพงนะครับที่ใครๆบางคนยังโดนพ่อค้าแม่ค้าเขาหลอกอยู่นะครับว่ามันขนาดกี่ออนนะครับกี่ออนแล้วก็กี่มิลนะครับแม่เหล็กกี่มิลนะครับขนาดความกว้างกี่ออนนะครับเป็นบางคนยังไม่รู้นะครับว่ามันนี่นะครับให้เราสังเกตดูนะครับแม่เหล็กเนี่ยมันจะมีตรงเนี้ยเห็นไหมครับอันนี้ก็คือแม่เหล็ก2ก้อนนะครับเห็นไหมครับ2ชั้นเนี่ยเขาเรียก2ก้อนนะครับทีนี้เขาบอกว่า12 นิ้ว180คูณ2คูณ20 มิลนะครับหรือ25 มิลหรือ30 มิลนะครับเขาดูตรงนี้นะครับก็คือ12 นิ้วนะครับ12 นิ้วก็คือนี่นะครับวัดขนาดหน้ามันเนี่ยครับเนี่ยอย่างนี้เลยนะครับเนี่ยความกว้างนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางครับเนี่ยครับ เนี่ยได้12 นิ้วนะครับตัวนี้นี่เขาเรียกว่า12 นิ้วนะครับส่วนขนาด180นะครับ180ก็คือนะครับดูตรงนี้นะครับดูตรงนี้นี่นะครับเส้นผ่าศูนย์กลางของแม่เหล็กนะครับดูตรงนี้โอ้โหดูดแรงมากเลยนี่ครับนี่180นี่นะครับเขาเป็นมิลนะครับ180มิลนั่นแหละเนี่ยครับเห็นไหมครับ18นะครับเห็นไหมเนี่ย18เซนนะครับ18เซนหรือ180นะครับ180 12 นิ้ว180อ่ะนี่แหละเขาดูวงตรงนี้มันโอ้หนักนะครับดูอย่างนี้เนี่ยวัดดูอย่างนี้นะครับดูขนาดเนี่ยครับจากนี่นะครับสูตรแม่เหล็กเนี่ยเราขอบแม่เหล็กเนี่ยครับถึง18ไหมถ้า10 นิ้วก็จะอยู่ประมาณ156ก็คือนะครับ15 เซนแล้วก็อีก6 มิลนะครับ156อย่างเงี้ยครับเสียงกลางก็วัดเหมือนกันนะครับเสียงกลางก็ประมาณ120นะครับ120 มิล120 มิลคือ12 เซนนะครับถ้า100ก็คือ10 เซนนั่นเองนะครับอันนี้คือการดูแม่เหล็กลำโพงเนาะแล้วก็ดูความหนาของแม่เหล็กก็คือตรงนี้นะครับนี่1ก้อนเนี่ยมันหนากี่มิลนะครับเห็นไหมครับอันนี้หนา20นะครับ2 เซนนะครับ20 มิล2 ก้อนก็เป็น40 มิลนะครับถ้าลำโพงที่ลำโพงโมเขาก็จะเป็นแม่เหล็ก25นะครับก็คือ2 เซนครึ่งนะครับถ้า2 ก้อนก็เป็น50นะครับ5 เซนนั่นเองนี่เขาเรียกว่า12 นิ้วคูณความกว้างก็คือนี่นะครับความใหญ่ของแม่เหล็กนะครับ180นะครับ180ก็คือ18 เซนนั่นเอง18 เซนก็คือถ้าเป็นมิลลิเมตรก็คือ180 มิลนะครับแล้วก็ความหนาของแม่เหล็กคือนี่นะครับขนาด1 ก้อนเนี่ยมันหนากี่มิลนะครับเขาเรียกว่า20 มิล25 มิลนั่นแหละครับขนาดนี้แหละแล้วก็ไวท์เขาก็วัดเหมือนกันครับไวท์ข้างในเขาก็วัดตรงไวท์แหละวัดความกว้างเหมือนกันนี่แหละครับไวท์เหมือนกันนะครับ75 64ประมาณนี้ครับ70อย่างเงี้ยหรือ50 มิลอย่างเงี้ยครับเขาวัดเป็นมิลนะครับลำโพงครับประมาณนี้นะครับนี่คือการดูขนาดลำโพงรถยนต์นะครับดูอย่างนี้จะได้ไม่โดนเขาหลอกได้นะครับประมาณนี้แหละทีนี้นี่ครับ power card ดีเรานะครับตัวนี้ไส้คุ้นหน้าคุ้นตามากเลยนะครับตัวนี้นี่โมขับเสียงกลางได้เลยนะครับอนาคตนะครับผมบอกเลยคนติดตามนะครับผมขอคนติดตามนะครับจำคลิปนี้ไว้นะครับผมขอคนติดตามที่ 25,000 คนนะครับถ้ายอด
ผู้ติดตามถึงนะครับไส้นี้นะครับเตรียมไว้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนนะครับโมขับเสียงกลางให้นะครับคลิปผมทำไว้แล้วนะครับ แต่เพียงแค่ว่ารอยอดวิวเฉยๆยอด Subscribe ครับช่วยกดแชร์กดไลค์คลิปนี้หน่อยนะครับถ้ายอดผู้ติดตามช่องผมนะครับถึง 25,000 คนนะครับไส้นี้นะครับเตรียมตัวไว้เลยนะครับผมจะมาสอนนะครับโมขับเสียงกลางนะครับให้ดูนะครับทุกขั้นตอนนะครับเปลี่ยนตัวไหนบ้างนะครับเดี๋ยวทำลงให้ดูครับเพราะว่าคลิปเนี่ยผมอัดไปแล้วแหละแต่ว่ายังไม่ได้ลงเฉยๆนะครับมันมีหลายอย่างอยู่ที่อัดแล้วยังไม่สามารถที่จะลงได้นะครับก็เลยต้องมาทำคลิปอย่างนี้ก่อนแต่ว่าผมบอกไว้เลยว่า 25,000 คนเมื่อไหร่นะครับผมลงคลิปนี้ให้แน่นอนนะครับโอเคดูแล้วมีประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ